มีชื่อหนึ่งนะครับที่พอพูดขึ้นมาทีไรคนรอบข้างจะแบ่งเป็น2 ฝั่งทันทีเลยคือไม่รักสุดๆก็เกลียดไปเลยชื่อนั้นก็คือโดนัลด์ทรัมป์วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นนี่คำถามใหญ่ของการเมืองยุคใหม่เลยก็ว่าได้ว่าทำไมสำหรับคนคนนี้ถึงดูเหมือนจะไม่มีพื้นที่สีเทาไม่มีคำว่ากลางๆเหลืออยู่เลยเราจะมาค่อยๆแกะรอยเรื่องนี้กันใน5ประเด็นหลักๆนะครับตั้งแต่พื้นเพของเขาไปจนถึงการเจาะลึกด้านจิตวิทยาเลยว่าอะไรที่ทำให้คนกลุ่มหนึ่งรักและอะไรที่ทำให้อีกกลุ่มหนึ่งเกลียดเขาแบบสุดๆโอเคครับมาเริ่มกันที่จุดแรกกันก่อนเลยคือการสร้างตัวตนหรือว่าแบรนด์ทรัมป์ที่เรารู้จักกันดีเนี่ยมันมีที่มาที่ไปเป็นยังไงคือต้องบอกว่าเขาไม่ได้เริ่มจากศูนย์นะครับเขาเกิดมาในครอบครัวนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์อยู่แล้วแต่สิ่งที่เขาทำก็คือรับช่วงต่อธุรกิจของพ่อแล้วก็ขยายมันให้ใหญ่ขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวจนกลายเป็นที่รู้จักจากโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่อย่าง Trump Tower หรือพวกโรงแรมคาสิโนต่างๆในยุค 80-90 นั่นเองครับแต่จุดที่น่าสนใจมากๆเลยนะอยู่ตรงนี้ครับคือจริงๆแล้วเส้นทางธุรกิจของเขาก็ไม่ได้สวยหรูตลอดเคยล้มละลายมันแล้วหลายครั้งด้วยซ้ำแต่สิ่งที่เขาเก่งมากๆคือการปั้นภาพลักษณ์ตัวเองขึ้นมาใหม่รีแบรนด์ตัวเองหลังความล้มเหลวจนคนรู้สึกว่าเขาคือสัญลักษณ์ของความสำเร็จอยู่ตลอดเวลาเอาละแล้วจากนักธุรกิจที่ภาพลักษณ์แข็งแกร่งขนาดนี้เนี่ยเขาก้าวเข้ามาสู่เวทีระดับประเทศแล้วก็การเมืองได้ยังไงมาดูกันต่อเลยครับหลายคนน่าจะจำวลีนี้ได้ดี You're fired หรือคุณถูกไล่ออกมันมาจากรายการเรียลิตี้โชว์ที่ดังมากๆที่ชื่อ The Apprentice นะครับคำนี้แหละที่มันตอกย้ำภาพลักษณ์ของทรัมป์ในฐานะนักธุรกิจสุดเฉียบเด็ดขาดและประสบความสำเร็จให้คนทั้งอเมริการู้จักและจดจำได้และด้วยภาพลักษณ์ของคนนอกวงการการเมืองนี่แหละครับที่มันแตกต่างจากนักการเมืองอาชีพทั่วๆไปมันเลยส่งให้เขาชนะการเลือกตั้งแบบพลิกความคาดหมายในปี 2016 กลายเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ 45 ไปในที่สุดพอเข้ามาเป็นประธานาธิบดีแล้วนโยบายหลักๆของเขาก็คือคำว่า America First หรืออเมริกาต้องมาก่อนซึ่งมันก็สะท้อนออกมาในหลายๆอย่างนะไม่ว่าจะเป็นการลดภาษีให้ภาคธุรกิจการขึ้นกำแพงภาษีเพื่อปกป้องสินค้าในประเทศหรือการคุมเข้มเรื่องคนเข้าเมืองแบบสุดๆโอเคพอจะเห็นภาพที่มาที่ไปของเขากันแล้วนะครับทีเนี้ยเรามาเจาะลึกลงไปในแง่มุมจิตวิทยากันบ้างว่าทำไมคนถึงรักเขาแล้วก็มีฐานเสียงที่เหนียวแน่นมากๆสำหรับฝั่งผู้สนับสนุนเนี่ยนะเขามองว่าการพูดจาผงผางตรงไปตรงมาของทรัมป์ถึงแม้บางทีมันจะดูก้าวร้าวไปบ้างแต่มันคือความของจริงครับเป็นความจริงใจไม่เสแสร้งซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาโหยหาและหาไม่ได้จากนักการเมืองคนอื่นๆที่มักจะพูดจาแบบระมัดระวังตลอดเวลาใช่เลยครับมันเหมือนกับว่าเขาพูดในสิ่งที่ฉันคิดแต่ฉันไม่แกล้าพูดออกมาความรู้สึกแบบนี้แหละครับที่มันโดนใจคนกลุ่มใหญ่ที่รู้สึกว่าตัวเองถูกมองข้ามมาตลอดหรือที่เรียกว่า silence majority นั่นเองแล้วอีกกลยุทธ์หนึ่งที่เขาทำได้ดีมากๆเลยก็คือการสร้างคู่ตรงข้ามคือการแบ่งฝั่งให้ชัดเจนไปเลยว่ามีพวกเรากับพวกเขาโดยที่พวกเราก็คือประชาชนคนธรรมดาทั่วไปส่วนพวกเขาก็คือพวกอีลีทพวกชนชั้นนำทางการเมืองหรือสื่อกระแสหลักพอทำแบบนี้ปุ๊บคนก็จะรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของทีมพวกเราทันทีเพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปเหตุผลที่คนสนับสนุนเขานะครับมันก็จะเป็นส่วนผสมของหลายๆอย่างเลย1คือมองว่าเขาเป็นคนจริงใจพูดตรง2คือเสน่ห์ของคนนอกที่เข้ามาท้าทายอำนาจเก่า3คือภาพลักษณ์ผู้นำที่ดูแข็งแกร่งเด็ดขาดและ4คือการที่เขามักจะนำเสนอวิธีแก้ปัญหาที่ซับซ้อนให้มันกลายเป็นเรื่องง่ายๆที่ใครๆก็เข้าใจได้เอาล่ะทีนี้มาดูอีกด้านของเหรียญกันบ้างแล้วทำไมคนอีกฝั่งหนึ่งถึงเกลียดเขาเข้าไส้เลยอะไรคือเหตุผลทางจิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลังการต่อต้านอย่างรุนแรงมาดูกันครับคือสิ่งที่น่าสนใจก็คือไอ้ความจริงใจที่ฝั่งผู้สนับสนุนชื่นชมนี่แหละในสายตาของฝ่ายตรงข้ามมันคือการละเมิดบรรทัดฐานครับเป็นการทำลายธรรมเนียมปฏิบัติที่ดีงามทำลายความน่าเชื่อถือของตำแหน่งประธานาธิบดีแบบที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนแล้วสไตล์ของเขาเนี่ยแหละครับที่มันไปสร้างความขัดแย้งในใจอย่างรุนแรงหรือที่เรียกว่า cognitive dissonance ให้กับคนที่เขายึดมั่นในค่านิยมบางอย่างเช่นความสุภาพความเท่าเทียมหรือการทูตที่ดีคือสิ่งที่ทรัมป์ทำมันสวนทางกับสิ่งที่พวกเขาเชื่อทั้งหมดมันเลยทำให้รู้สึกอึดอัดรับไม่ได้อย่างรุนแรงตารางนี้สรุปได้ชัดเจนมากเลยครับเห็นไหมครับว่าลักษณะเดียวกันเป๊ะๆกับถูกตีความไปคนละขั้วเลยฝั่งหนึ่งมองว่าการพูดตรงๆคือความจริงใจแต่อีกฝั่งมองว่านี่คือการทำลายกฎกติกานี่แหละครับคือความซับซ้อนของปรากฏการณ์นี้
ทั้งหมดที่ว่ามาก็นำเรามาสู่ส่วนสุดท้ายและอาจจะสำคัญที่สุดเลยก็คือทำไมมันถึงไม่มีใครที่รู้สึกเฉยๆกับผู้ชายคนนี้ได้เลยทำไมต้องมีแค่รักกับเกลียดเท่านั้น คำอธิบายหนึ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือ เขาเป็นบุคคลที่พิเศษตรงที่สามารถกระตุ้นการทำงานในใจของเราได้ครบทั้ง 3 ส่วนพร้อมๆกันเลยครับ คือส่วนของเหตุผล เวลาเราวิเคราะห์นโยบายของเขา ส่วนของอารมณ์ที่สไตล์ของเขามันไปจุดประกายความรู้สึกรุนแรงได้ และส่วนที่ 3 ที่สำคัญที่สุดคือส่วนของอัตลักษณ์ที่เขาบังคับให้เราต้องเลือกข้าง ต้องตอบให้ได้ว่าฉันอยู่ฝั่งไหนกันแน่ ใช่เลยครับ พอเรื่องมันไปถึงขั้นแตะเรื่องอัตลักษณ์หรือตัวตนของเราเมื่อไหร่ มันจะไม่ใช่แค่เรื่องความคิดเห็นทางการเมืองอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นเรื่องส่วนตัว เป็นเรื่องว่าฉันคือใคร ซึ่งพอเป็นแบบนี้แล้ว การจะวางตัวเป็นกลาง มันแทบจะเป็นไปได้ไม่ได้เลย และนี่ก็อาจจะเป็นบทสรุปของปรากฏการณ์นี้ได้ดีที่สุดนะครับว่าสิ่งที่โดนัลด์ทรัมป์ทำสำเร็จก็คือการเปลี่ยนการเมืองที่อาจจะดูน่าเบื่อให้กลายเป็นสื่อที่น่าตื่นเต้นแล้วก็เปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นแบรนด์ระดับโลกที่สามารถแบ่งแยกผู้คนและสร้างแรงกระเพื่อมอย่างที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนเลยครับ